สวัสดีค่ะกลับมาพบกับ See Your Penning กันอีกครั้งนะคะช่วงนี้ใครๆก็หันมาสนใจการรักษาสุขภาพกันในยุคนี้เราไม่เน้นสาวๆผอมแห้งอย่างเดียวแล้วนะคะแต่ต้อง Fit and Firm ซึ่งชาวจุฬาเองก็เป็นวัยรุ่นจะต้องใส่ใจในความสวยความหล่อเป็นพิเศษแน่นอนค่ะช่วง In Trend วันนี้เราจึงจะมาพูดถึงกระแสความรักสุขภาพกันค่ะว่ากันว่าการจะ Fit and Firm นั้นจะต้องเริ่มจากการรับประทานอาหารซึ่งที่ฮิตกันมากในตอนนี้ต้องเป็นอาหาร Clean Food ค่ะเป็นอาหารที่เน้นเพื่อสุขภาพลดความเค็มลดความหวานลดความมันเน้นผักและผลไม้เราสามารถหาสูตรได้จากอินเทอร์เน็ตนะคะเพราะมีคนมากมายที่มาแบ่งปันสูตรไว้เยอะแยะเลยทีเดียวค่ะแถมยังมีข้อแนะนำในการเลือกซื้ออาหารแคลอรี่ต่ำเพื่อสุขภาพอีกด้วยทั้งยังมีบล็อกเกอร์ที่มาชวนและแนะนำการออกกำลังกายเพื่อเบิร์นไขมันเช่นบล็อกจิลาทิสที่เป็น YouTube Channel โดยมีคุณแคสซี่เป็นยูทูบเบอร์ที่ได้ใช้ความง่ายและความสนุกมาเป็นจุดเด่นในการออกกำลังกายแบบเธอค่ะทั้งยังมี T25 ที่ใช้เวลาในการออกกำลังกายวันละเพียง 25 นาทีค่ะซึ่งหากใครที่มีโรคประจำตัวก็ต้องระมัดระวังนะคะอย่าหักโหมค่ะเพราะ T25 เป็นการออกกำลังกายที่เน้นการเบิร์นไขมันร่างกายจึงจะต้องทำงานหนักค่ะเพราะฉะนั้นเราควรจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปทำทีละเล็กทีละน้อยดีกว่านะคะ You do the best that you can do. Okay, like I said, this is your foundation. So as you start to นอกจากนี้ยังมีแอปพลิเคชันในมือถือที่ช่วยกระตุ้นให้เราออกกำลังกายอีกทางด้วยค่ะเช่นแอป Nike Plus Running ที่จะช่วยบันทึกการวิ่งของเราในแต่ละครั้งไม่ว่าจะเป็นระยะทางเพสจำนวนแคลอรี่ที่เผาผลาญและยังมีการถ่ายภาพพร้อมอัพลงโซเชียลเน็ตเวิร์กเพื่อทำให้การออกกำลังกายสนุกยิ่งขึ้นค่ะหรือจะเป็นแอปพลิเคชัน Calorie Counter ที่ช่วยเรานับแคลอรี่ในอาหารแต่ละมื้อเพื่อให้เราไม่รับประทานอาหารเกินความต้องการของร่างกายใน1 วันด้วยค่ะเห็นไหมคะเพื่อนๆว่าสุขภาพที่ดีนั้นเราได้มาไม่ยากเลยขอเพียงแค่เราตั้งใจและทำอย่างสม่ำเสมอเท่านี้เราก็มีสุขภาพที่ดีได้แล้วค่ะวันนี้ช่วง On the Table เราไม่ได้พาไปที่ร้านอาหารไหนค่ะแต่จะมีเมนูมานำเสนอเมนูของวันนี้ก็คือไข่ตุ๋นวุ้นเส้นมาดูวัตถุดิบกันนะคะเริ่มจากมะเขือเทศซึ่งมีเพียง9กิโลแคลอรี่ค่ะไข่ไก่1ฟอง75กิโลแคลอรี่ค่ะวุ้นเส้น1ห่อเล็ก40กิโลแคลอรี่กุ้งสับประมาณ2ช้อนโต๊ะ62กิโลแคลอรี่น้ำเปล่า2ช้อนโต๊ะน้ำปลา1ช้อนโต๊ะค่ะวิธีทำนะคะเริ่มจากตีไข่แล้วเติมน้ำเปล่าลงเล็กน้อยเพื่อเพิ่มความนุ่มนวลให้กับไข่ตุ๋นของเราค่ะตีให้เข้ากันจากนั้นนำมะเขือเทศไปหั่นเต๋าแล้วใส่ลงไปค่ะใส่กุ้งสับลงไปคลุกให้เข้ากันนำวุ้นเส้นไปแช่น้ำประมาณ5 นาทีแล้วนำมาผสมกับไข่ที่ตีไว้เติมน้ำปลาลงไป1ช้อนโต๊ะหรือจะใส่แล้วแต่ชอบก็ได้ค่ะแต่ถ้าน้อยๆจะดีต่อสุขภาพมากกว่านะคะจากนั้นคลุกให้เข้ากันค่ะนำไปนึ่งประมาณ20 นาทีแล้วลองเอาซ่อมจิ้มลงไปถ้าไม่มีไข่ที่เหมือนไข่ดิบติดออกมาก็แสดงว่าสุกแน่นอนค่ะเท่านี้เราก็จะได้เมนูไข่ตุ๋นวุ้นเส้น
เมนูอาหารที่ไม่เกิน200กิโลแคลอรี่เพื่อสุขภาพและเหมาะกับการไดเอทด้วยค่ะสวัสดีค่ะมัดหมี่นะคะพิมพ์ออนโมคสมิทธิ์ค่ะตอนนี้ก็เรียนอยู่ที่คณะนิเทศศาสตร์นะคะจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยปีที่4ค่ะเอกโฆษณาค่ะตอนนี้มัดหมี่ก็ทำบล็อกของตัวเองนะคะชื่อว่า CU Fit Girl ค่ะเป็นบล็อกเกี่ยวกับการใช้ชีวิตสุขภาพแบบ healthy fit ง่ายๆสำหรับผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับที่เริ่มมาทำ CU Fit Girl นะคะตอนแรกคือมันเนี่ยชอบแบบออกกำลังกายมากอะไรเงี้ยแล้วก็ออกมาพักหนึ่งจนรู้สึกว่าแบบเฮ้ยถ้าชอบขนาดเนี้ยเราสามารถทำมันเป็นอาชีพได้หรือเปล่าเพราะว่าเราแบบตื่นขึ้นมาแล้วก็อยากทำมันทุกวันอะไรเงี้ยค่ะก็เลยไปเรียนเป็น Certified Personal Trainer คือเข้าคอร์สเรียนแล้วก็ไปสอบได้ใบเซอร์ผ่านมาเป็นใบเซอร์ที่แบบได้มาตรฐานระดับโลกอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยลองเริ่มเทรนลูกค้าดูเสร็จปุ๊บเราก็รู้สึกว่าแต่ว่าเราเรียนนิเทศเนาะมันก็อยากจะได้ใช้แบบวิชาสิ่งที่เราเรียนมาเราเรียนโฆษณาอะไรเงี้ยค่ะก็เลยคือมันมีอะไรอยู่ในหัวเยอะมากที่เราอยากจะ express ออกมาอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าโอเคงั้นเราลองมาทำบล็อกดูดีกว่าแต่ว่าตอนแรกที่เริ่มทำอะค่ะก็เริ่มทำจาก IG เพราะรู้สึกว่ามันเล็กๆเราได้ลองแบบตลาดก่อนอะไรเงี้ยว่าเราควรจะเริ่มทำแบบไหนคนชอบอะไรตอนแรก CU Fit Girl แบบเริ่มต้นแรกๆเลยคือมีคน follow แบบ100 คนอะไรเงี้ยค่ะเริ่มจากการที่รีวิวอาหารในจุฬาที่แบบว่าเฮ้ยอยู่ไปกินตรงไหนโรงอาหารนี้กินอะไรดีถึงจะไม่อ้วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ค่อยๆขยายมาเรื่อยๆแบบประกอบกับความที่แบบมันมีเป็นคนชอบเขียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยชอบเขียนกระทู้ลงพันทิปเหมือนคนก็ชอบอ่านเหมือนชอบสิ่งที่เราเขียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยขยายไปเป็นเพจแล้วตอนเมื่อต้นปีเนี่ยเพิ่งลอนช์บล็อกออกมาเป็น www.cufitgirl.com ค่ะเนี่ยค่ะคือที่มาสำหรับมันนี่นะคะที่คิดว่าเป็นปัญหาของแบบสาวๆสมัยนี้ก็คือทุกคนอยากได้อะไรเร็วๆอะแบบว่าฉันอยากลด10 กิโลภายใน3 เดือนหรือแบบ5 โลภายในแบบ2 อาทิตย์อะไรเงี้ยซึ่งโอเคถ้าเกิดสมมติว่าคุณโหมทำไปแบบหนักๆอะไรเงี้ยมันได้ผลจริงแต่ว่าจริงๆแล้วอะมันจะไม่สามารถคีปตรงนั้นไว้ได้นานเลยเนี่ยคือปัญหาว่าผู้หญิงจะเป็นลูปค่ะคือเป็นวงกลมเป็นไซเคิลคือแบบลดเสร็จปุ๊บก็ผอมเสร็จปุ๊บกลับมากินเพราะว่าตอนแรกเราแบบสตริกตัวเองมากๆไม่ยอมกินนู่นกินนี่แบบออกกำลังกายเยอะมากอะไรเงี้ยจากนั้นก็มาตะบะแตกเสร็จอ้วนใหม่แล้วก็ลดใหม่มันจะเป็นแบบวงกลมเนี้ยไปตลอดชีวิตซึ่งแบบCU Fit Girl เองเนี่ยสิ่งที่เมสเสจที่เราต้องการสื่อออกไปก็คือคุณอยากใช้ชีวิตฟิตแบบสวยอย่างเงี้ยไปตลอดไม่ใช่แค่2 เดือนหรือ6 เดือนอะไรเงี้ยค่ะคำแนะนำก็คือเราควรแบบปรับให้มันเป็นไลฟ์สไตล์เราอะไรเงี้ยเหมือนแบบทิปต่างๆที่มันมีบอกในเพจอะไรเงี้ยคือมันเป็นทิปที่แบบง่ายๆเล็กๆปรับจากเรื่องเล็กๆในชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยเนาะแต่เราคิดว่าเรื่องเล็กๆเหล่านี้เนี่ยพอรวมกันแล้วสุดท้ายมันจะมีผลที่แบบใหญ่ประมาณนั้นนะคะสาวๆที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเนาะหลายๆคนก็อาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องยากอะไรเงี้ยที่เราจะเป็นคนใหม่ได้เราอยากจะลดน้ำหนักเราอยากจะเป็นคนที่ดีขึ้นอะไรเงี้ยแต่คืออยากบอกไว้เลยว่าทุกคนทำได้จริงๆค่ะแต่ว่าอันดับแรกเนี่ยคือต้องเริ่มต้นให้ได้แล้วนอกจากนี้เนาะก็คือพยายามทำอะไรที่มันเหมาะสมกับตัวเองไม่ใช่ว่าแบบว่าเทรนด์เขากำลังทำอะไรเขาคิดอะไรเราทำตามอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วคือเราต้องรู้ตัวเองก่อนว่าเราเหมาะกับอะไรเราเลือกวิธีไหนในการจะมาลดอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าทุกแบบวิธีที่อยู่ตามสื่ออะไรเงี้ยตอนนี้มันไม่ได้เป็นสิ่งที่เหมาะกับทุกคนแล้วเสร็จปุ๊บถ้าเราทำแล้วมันเฟลเราก็จะนอยแล้วก็ไม่อยากทำอีกแล้วรู้สึกว่าแบบตัวเองแพ้อะไรเงี้ยค่ะซึ่งแบบมันมีเคยเป็นมาก่อนอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็ฝากให้ทุกคนแบบทำให้มันเป็นไลฟ์สไตล์มากกว่าการลดความอ้วนเลยค่ะเพราะเรารู้สึกว่าเราอยากมีชีวิตที่มีสุขภาพดีฟิตแล้วก็ดูดีไปตลอดชีวิตเนาะไม่ใช่แค่แบบ3 เดือน6 เดือนเลยค่ะลองเปลี่ยนจากเรื่องเล็กๆน้อยๆก่อนนะคะทุกคนทำได้ค่ะ แล้วก็ฝากนะคะถ้าอยากติดตามนะคะไปติดตามมันมีได้ที่ www.cufitgirl.com ค่ะหรือว่าเพจ Facebook ก็ได้นะคะ Instagram ก็มีค่ะ
สำหรับทิปเล็กๆน้อยๆในการใช้ชีวิตให้ฟิตๆเนาะแล้วก็จะได้รู้กันว่าชีวิตฟิตๆเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากค่ะขอบคุณค่ะ